สวัสดีครับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นำคุณผู้ชมมายังทำเนียบองคมนตรีถนนสรานรมเขตพระนครกรุงเทพมหานครรับชมการแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 ซึ่งจะแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระธรรมพัชรยานมุนีชรชยสาโรสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรีจังหวัดนครราชสีมาโดยในการนี้มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีการแสดงพระธรรมเทศนาครับสำหรับการแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ในครั้งนี้จัดขึ้นโดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งเป็นโครงการที่ก่อตั้งขึ้นจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระราชบิดาที่ทรงพระราชปรารถนาให้พระภิกษุสามเณรได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนในระดับสูงเพื่อจะได้เป็นกำลังในการเผยแผ่และจันลงพระพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรคู่กับสังคมไทยสืบไปขณะนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีได้เดินทางมายังห้องประชุมชั้นหนึ่งทำเนียบองคมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นถวายความเคารพถวายพัดรองแด่พระธรรมพัชรยานมุนีจุดเทียนดูหนังสือเทศและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยฟังธรรมครับสำหรับพระพุทธรูปองค์ประธานในพิธีในวันนี้มีพระนามว่าพระมหาพุทธพิมพ์เป็นพระพุทธรูปจำลองมีพุทธลักษณะเป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ปางสมาธิขัดสมาธิราบซึ่งได้มีพิธีมหาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2539 ณ วัดเกตชัยโยวรวิหารตำบลชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองครับวิสุงรักนัฏฐายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักนัฏฐายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักนัฏฐายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทิสรณกัมมานังนิติตัง มะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุรามีระยามัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ หิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุกติงยันติสีเลนะโภกสัมปทานสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชรีอันทิวรังอยาจทาสันติทาสัตตาปรชักขชาติกาเตเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังคุณุตรังอุปัชฌายังนัมมัสสามิวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ฟังเราจะได้พิจารณาในเรื่องคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตท่ามกลางวิกฤตนี้จะถือว่าหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คงไม่ใช่ แต่ก็หนักที่สุดเท่าที่พวกเราจำได้ในชีวิตของเราส่วนใหญ่ แต่แท้ที่จริงแล้วในทางพุทธธรรมเราเชื่อว่าชีวิตคือวิกฤตนั่นเองมีวิกฤตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วดังเรื่องของโควิดก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่ชัดเจน
ที่หันหลังไม่ได้ของวิกฤตของคนทั่วประเทศทั่วโลกแต่ถึงจะไม่มีโควิดชีวิตก็ยังเต็มไปด้วยสิ่งท้าทายอดีตก็เป็นเช่นนั้นและอนาคตจะเป็นเช่นนั้นวิกฤตต่างๆนั้นจะเปิดเผยของแท้ของเนื้อแท้ของคนก็จะเห็นรอบตัวอย่างน่าชื่นใจเป็นตัวอย่างที่วิกฤตนี้ทำให้ความดีที่อยู่ภายในจิตใจของคนออกมาให้เห็นแต่ในขณะเดียวกันต้องยอมรับเหมือนกันว่าวิกฤตนี้มักจะดึงดูดความไม่ดีของคนออกมาให้เห็นเหมือนกันและสิ่งที่จะชัดมากก็คือความเข้มแข็งและความอ่อนแอของจิตใจของคนครูบาอาจารย์สอนให้เราพยายามแปลงวิกฤตเป็นโอกาสแต่วิกฤตนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดทางพุทธธรรมเราถือว่าความลำบากเกิดความทุกข์ไม่ใช่สิ่งเดียวกันบางคนอาจจะลำบากมากแต่ทุกข์น้อยบางคนอาจจะรับผลกระทบน้อยทุกข์น้อยแต่ความลำบากน้อยแต่ทุกข์มากทำไมเป็นเช่นนั้นก็เพราะจิตใจของคนเหล่านั้นเองบางคนยังเข้าใจผิดว่าพุทธศาสนาเป็นเรื่องของจิตอย่างเดียวเป็นเรื่องของตัวบุคคลเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรก็ให้จิตใจเราสงบก็พอแล้วเป็นเรื่องการทำใจแต่ที่จริงแล้วคำสอนพุทธองค์นั้นพระองค์ให้ชื่อว่าพระธรรมวินัยคำว่าวินัยในกรณีนี้ไม่ได้หมายถึงศีล227ข้อของพระสงฆ์แต่หมายถึงการพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมไม่ว่าด้วยวัตถุไม่ว่าด้วยกฎหมายข้อวัดปฏิบัติข้อตกลงจารีตประเพณีต่างๆที่เอื้อต่อความเจริญในธรรมพุทธองค์ไม่ได้สอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจแต่พุทธองค์สอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากใจเป็นใหญ่แต่พุทธองค์ไม่เคยมองข้ามเลยความสำคัญของสิ่งนอกตัวและความเป็นอยู่ในสังคมดังคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เราพัฒนาทั้งด้านนอกทั้งด้านในพร้อมๆกันพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการพัฒนาบางคนที่อยู่ชายทะเลอาจจะทราบว่ามีสัตว์ตัวเล็กเชือเพลียงมันชอบติดที่เรือลำใหญ่เข้าท่าบางครั้งน้ำหนักของเรือเพิ่มเพราะเพลียงถึง 40% ทำให้เรือช้าลง
ำให้เปลืองน้ำมันต้องจัดการกับเพลียงเป็นระยะถ้าต่ำน้ำอยู่แล้วมองเห็นเรือจะไม่เห็นเรือจะเห็นแต่เพลียงบางครั้งอาตมาก็ชอบนึกว่าพุทธศาสนาของเราเหมือนเรือลำใหญ่แต่เต็มไปด้วยเพลียงติดเรือลำใหญ่จนแทบจะมองไม่เห็นเรือสิ่งที่ไม่ใช่พุทธศาสนามาครอบงำพุทธศาสนาสิ่งที่มีสาระน้อยปิดบังอำพรางสิ่งที่มีสาระมากหรือสิ่งที่เป็นหัวใจหลังๆนี้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พุทธศาสนามากขึ้นที่จริงก็มาเป็นระลอกแต่ปี2 ปีที่ผ่านมาก็คงข้างจะดังอาตมาไม่ได้ติดตามมากแต่เมื่อได้ยินมีใครว่าพุทธศาสนาในฐานะเราเป็นสงฆ์ผู้มีหน้าที่ต้องปกป้องต้องทำความเข้าใจก็พยายามถามลูกศิษย์เหมือนกันว่าที่เขาว่าอะไรและส่วนมากที่ฟังแล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเพลียงไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ตัวศาสนาทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่ได้เปรียบยุคก่อนโอกาสที่เราจะศึกษาหลักคำสอนพุทธเจ้ามีมากแล้วไม่ต้องเสียตังค์ด้วยไม่ว่าในพอดแคสต์หรือว่าใน YouTube หรือออกทีวีมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้มากแต่เมื่อมีคำถามและมีคำวิพากษ์วิจารณ์บางข้ออาตมาก็เสียใจว่าโอ้แค่เปิด Google แค่เปิด Wikipedia อ่าน1 หน้า 2 หน้าจะมีความรู้พอที่จะไม่ต้องถามคำนี้เลยที่จะไม่ต้องพูดคำนี้ฉะนั้นวันนี้อาตมาจึงอยากขอให้ทุกคนให้โอกาสพุทธศาสนาบ้างพุทธศาสนามีเอกลักษณ์มีความเป็นเลิศทางด้านปัญญาแต่เราไม่ได้ใช้เท่าที่ควรเป็นสิ่งที่สำหรับอาตมาเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งด้วยปัญญาด้วยความชาญฉลาดของผู้นำในอดีตเมืองไทยไม่เคยตกเป็นเมืองคืนของต่างประเทศของอังกฤษและของฝรั่งเศสเป็นต้นซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจแต่ในขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าเมืองไทยตกเป็นเมืองคืนทางความคิดของตะวันตกมากโดยไม่ค่อยจะรู้ตัวถ้าตกเป็นเมืองคืนแบบสมัยก่อนเราก็ต้องรู้เราก็ต้องเห็นผู้นำเป็นต่างชาติทหารต่างชาติเป็นต้นแต่ความคิดที่คอยซึมซับเข้ามาโดยไม่รู้ตัวที่คอยปนทำลายคุณค่าหรือหลักชีวิตร่วมที่เป็นที่ตั้งแห่งความมั่นคงแห่งชาติแต่ความมั่นคงของจิตใจของแต่ละคนนี้เป็นสิ่งที่เรามองข้ามไปมากอาตมาจึงยกข้อสังเกตว่าคนสมัยนี้มองพุทธศาสนา
ผ่านความคิดมุมมองปรัชญาของชาวตะวันตกโดยไม่ค่อยจะรู้ตัวจะเห็นว่าพุทธศาสนาเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องความเชื่อที่จะให้ความจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจจะเป็นความปลอบใจในเวลาเป็นทุกข์เป็นต้นแต่หัวใจของพุทธศาสนาไม่ได้อยู่ที่ความเชื่อในคัมภีร์ในความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำสั่งสอนของพุทธองค์คือระบบการศึกษาและระบบการพัฒนาชีวิตนี่อิทธิพลของตะวันตกมีมากบางทีก็รู้สึกตลกขบขันเหมือนกันหรือบางทีมีทฤษฎีใหม่มาจากตะวันตกคนตื่นเต้นกันมากกล่าวถึงกันมากและลองแปลเป็นภาษาไทยกันบ้างสำหรับอาตมาหรือว่าผู้ที่เคยอยู่ตะวันตกก็รู้ว่าไอ้ทฤษฎีใหม่นี้เจ้าทฤษฎีผู้เขียนก็หันมาศรัทธาพุทธศาสนาเอาปรัชญาของพุทธศาสนาไปแปลเป็นสำนวนฝรั่งโดยไม่กล่าวถึงพุทธศาสนาให้เป็นกลางๆแล้วเมื่อมาเผยแผ่หรือว่ามาหนังสือมาถึงเมืองไทยการที่ผู้อ่านก็ไม่รู้จักคำสอนของพุทธเจ้ารู้สึกโอ้โหสุดยอดเลยน่าจะนำมาใช้ในประเทศไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยอีกสำนวนหนึ่งแทนที่จะกลับเป็นสำนวนเดิมที่เป็นพุทธเอาเป็นเลยไปอีกสำนวนหนึ่งที่แข็งๆแบบมีนมมีเนยอยู่ต้องไม่รู้เป็นภาษาอะไรบางทีในทำนองเดียวกันคนที่หวังดีต่อพุทธศาสนาฟังอะไรจากตะวันตกหรือที่พวกกล่าวถึงคำว่าจิตใจหรือคำว่าความสงบก็ตื่นเต้นเหมือนพุทธศาสนาเลยเหมือนจริงๆซึ่งผู้ที่ศึกษาหลักพุทธจริงๆมันก็มีส่วนที่เหมือนกันบ้างแต่ต่างกันบ้างแต่เพราะคนเราไม่ได้ให้โอกาสกับคำสอนของพุทธเจ้าเท่าที่ควรเราแยกไม่ได้ก็ตัวสรุปว่ามีคำว่าสงบมีคำว่าสติใช้ได้แล้วซึ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายอาตมาเองหลังๆนี้ก็พยายามใช้คำว่าพุทธศาสนาน้อยลงเพราะทุกวันนี้รู้สึกคนจะมีอคติต่อคำนี้พอสมควรก็อยากใช้คำว่าพุทธธรรมคือพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่าคำสั่งสอนพุทธเจ้านั้นซึ่งเรามักจะนับว่ามี 84,000 ข้อซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช้หรือไม่ใช่ไม่มีใครนับแต่พุทธองค์บอกว่าไม่ต้องท้อใจเพราะที่จริงมีแค่2 เรื่องเองสำนวนพุทธองค์ก็ใช้กับคำว่ามีเรื่องทุกข์กับเรื่องดับทุกข์แต่ความหมายถ้าแปลเป็นสำนวนสมัยใหม่หน่อยก็คือเป็นคำสอนเกี่ยวกับชีวิตของเราเป็นอย่างไรอันนี้คือการวิเคราะห์เกณฑ์การวิจัยส่วนที่ส่วนแรกก็เรียกว่าเป็น descriptive ก็ได้ส่วนที่2คือ prescriptive ก็คือเกี่ยวกับว่าเมื่อชีวิตเป็นอย่างนี้เราต้องทำยังไงบ้างให้มันดีที่สุดเรียกว่า prescriptive แล้วส่วนที่เกี่ยวกับว่าเราต้องทำอะไรกับชีวิตให้มันดีที่สุดก็รวมอยู่ในคำสอนที่เราเรียกรวมกันว่าอริยมรรคมีองค์8อริยมรรคมีองค์8ที่ทั้งย่อลงมาเลือก3เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาทีนี้คำว่าศีลแต่ที่นี่ต้องเข้าใจว่าศีลในความหมายของพุทธศาสนาไม่เหมือนศีลในความหมายของศาสนาอื่นเสมอไปเพราะถือว่าเป็นเรื่องการฝึกบางคนก็ยังกล่าวถึงศีล5
ว่าเป็นเรื่องข้อห้าม5 ข้อนี่ก็ตัวอย่างชัดๆที่เอาความคิดของตะวันตกมาใส่พุทธศาสนาเราไม่มีคำว่าห้ามไม่มีการชวนให้เป็นคนดีโดยล่อว่าเป็นคนดีแล้วจะขึ้นสวรรค์เป็นคนชั่วแล้วตกนรกอันนี้ไม่ได้ใช้วิธีการปลูกฝังให้คนสงศีลในลักษณะนั้นถ้าใครใช้วิธีนี้แล้วบอกว่านี่ไม่ถูกหลักแล้วแต่พุทธองค์เราก็ให้เราเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆว่าคนเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไรให้มันดีที่สุดในเมื่อทุกคนมีกิเลสมีโลภมีโกรธมีหลงเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไรเราต้องการถือหลักร่วมยังไงบ้างพุทธองค์ก็เอาธรรมชาติของมนุษย์เป็นที่ตั้งไม่ใช่ความเชื่อในสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้ธรรมชาติของมนุษย์ก็คือมีกายมีวาจามีใจคือมีความประพฤติทางกายวาจาฝ่ายหนึ่งแล้วความรู้สึกนึกคิดฝ่ายหนึ่งทีนี้คนเราห้ามไม่ให้คิดอยากจะเอาของเขาไม่ได้คิดอยากจะทำร้ายเขาห้ามล่วงหน้าไม่ได้ธรรมชาติไม่ให้เราก็ต้องเคารพในธรรมชาติแต่เราห้ามการแสดงออกทางกายทางวาจาได้ดังนั้นถ้าเราอยู่ในครอบครัวหรือว่าในชุมชนในองค์กรไหนแล้วเราก็ตกลงกันหรือสัญญากันว่าข้าพเจ้านี่ยอมรับยังมีความโลภอยากได้นั่นอยากได้นี้นี่ยังเหลืออยู่มีความโกรธความแค้นความน้อยใจสิ่งเหล่านี้มันยังมีอยู่ในจิตใจแต่ข้าพเจ้าขอสัญญาไว้กับคนรอบข้างทุกคนว่าโกรธเท่าไหร่จะไม่ทำร้ายใครด้วยกายด้วยวาจาเป็นอันขาดจะไม่ถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้โดยเด็ดขาดจะไม่นอกใจคู่ครองเป็นอันขาดจะไม่โกหกจะไม่หลอกลวงเป็นอันขาดทำได้ไหมยากเหมือนกันแต่ทำได้ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ในพุทธองค์ศึกษาแล้วเปิดเผยวิสัยของมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์สิ่งที่เป็นไปได้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ดังนั้นเราก็ถึงจะอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นทุกคนก็รักกันไม่ใช่ว่าจะรักกันทุกตลอด24 ชั่วโมงทุกลมหายใจใช่ไหมแม้แต่คนที่เรารักที่สุดบางทีเราก็น้อยใจได้โกรธได้แค้นใจได้เป็นได้ทุกอย่างธรรมชาติเป็นเช่นนั้นแต่สิ่งที่เราทำได้คือสามารถบริหารสามารถควบคุมการแสดงออกทางกายทางวาจาแล้วถ้าทำเช่นนั้นได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องพ้นดีเกิดหลายข้อหลายอย่างข้อแรกก็คือทุกคนในครอบครัวนั้นในชุมชนนั้นจะรู้สึกปลอดภัยและฐานที่ขาดไม่ได้ในการพัฒนาความสุขในชุมชนในสังคมคือความปลอดภัยฉะนั้นเราให้ความปลอดภัยให้ความสบายใจกับคนรอบข้างด้วยการงดเว้นจากการกระทำและการพูดบางอย่างฝึกตนอย่างนี้อันนี้ก็เรื่องของศีลดังนั้นเรามีปัญญาคำนึงถึงวิสัยสิ่งที่เป็นไปได้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป้าหมายทำอย่างไรเราจะอยู่ด้วยกันอย่างทุกคนรู้สึกปลอดภัยอยู่ด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกันสมมุติฐานของพุทธธรรมคือต้องสมัครใจบริหารกายวาจาของตนถ้าทุกข์เพราะกลัวติดคุกติดตารางยังไม่ใช่ศีลในความหมายของพุทธธรรมอันนั้นก็อาจจะเกิดความเรียบร้อยในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ใช่สิ่งที่ต้องการทีนี้ถ้าเราสมัครใจงดเว้นจากการเบียดเบียนด้วยกายด้วยวาจาได้อย่างสม่ำเสมอ
ไม่ว่าจะมีความกดดันจะมีความยั่วยุอย่างไรอย่างได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องผลไม่ใช่เกิดต่อต่อคนรอบข้างอย่างเดียวเกิดกับจิตใจเราเองทำให้เราเคารพนับถือตัวเองได้เป็นเพื่อนกับตัวเองได้เป็นการพัฒนาตนแต่ยังไม่พอคือการพัฒนาชีวิตของมนุษย์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพุทธศาสนาไม่ได้หยุดอยู่ที่ความเรียบร้อยทางกายวาจาเพราะถ้ายังมีความคิดอยู่ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ไม่มีทางจะสงบได้ไม่มีทางที่จะได้ความสุขที่แท้จริงเพราะสิ่งที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่เป็นศัตรูต่อความสุขที่สุดอยู่ภายในจิตใจเราเองพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่าไม่มีศัตรูที่ไหนที่จะโหดร้ายเท่าจิตใจของตัวเองที่ยังขาดการฝึกอบรมและไม่มีเพื่อนที่ไหนที่จะดีเท่ากับจิตใจของเราที่รับการฝึกอบรมนั้นอยู่ที่เราฉะนั้นหัวใจของพุทธศาสนาไม่ได้ขึ้นอยู่กับกิจกรรมต่างๆเรื่องการใส่บาตรเรื่องการทำบุญสุนทานสิ่งที่ดีสิ่งเหล่านี้ดีมากสมควรจะทำแต่ว่าหัวใจของการเป็นพุทธมามกะไม่ได้อยู่กับสิ่งเหล่านี้มาอยู่ที่ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองตามหลักคำสอนพุทธเจ้าทุกวันนี้มีการเรียกร้องให้เปลี่ยนสังคมให้สังคมดีขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาแล้วหรือมีความหวังดีต่อสังคมต่อประเทศชาติแต่ประวัติศาสตร์สอนแล้วว่าถ้าหากว่าไม่มีการพัฒนาตัวบุคคลพร้อมกับการพัฒนาสังคมการพัฒนาสังคมจะล้มเหลวเพราะกิเลสในแต่ละคนมันก็จะต้องออกฤทธิ์และจะทำลายสิ่งที่ได้นั้นอุดมการณ์ต่างๆเนี่ยเราจะอยู่ได้ไหมอยู่ตลอดรอดฝั่งได้ไหมส่วนมากพอมีชื่อมีเสียงมีอำนาจมีอุดมการณ์หายไปเลยส่วนมากเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะคนไม่ฉลาดในเรื่องจิตใจตัวเองไม่มีวิชาป้องกันกิเลสไม่ให้ครอบงำจิตใจอย่างนั้นก็หลงตัวหลงทิฏฐิความคิดความเห็นของตัวเองทุกวันนี้คนที่เห็นได้ชัดเนี่ยคนไทยนี่พูดด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นพูดคล่องขึ้นแต่ว่าเนื้อหาบางทีก็ไม่ดีเท่าและที่สำคัญคือเรื่องการสื่อสารไม่ใช่เรื่องการพัฒนาการพูดอย่างเดียวต้องพัฒนาการฟังด้วยทุกวันนี้คนพูดเก่งมากกว่าสมัยก่อนแต่รู้สึกการฟังคนอื่นอาจจะแย่ลงอิทธิพลของโซเชียลมีเดียทำให้คนใจแคบความรู้สึกว่าเราว่าเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีนี้ในการดูตะวันตกบางทีก็ดูในแง่ดีเกินไปตอนนี้ตะวันตกมีปัญหามากมายยิ่งที่อเมริกาในความแตกแยกในสังคมนี่ร้ายกว่าเมืองไทยหลายเท่าตัวนั่นก็กลายเป็นสองเผ่าเลยซึ่งแต่ละฝ่ายก็มองฝ่ายตรงข้ามว่าทั้งโง่ทั้งชั่วทั้งอันตรายแทบจะไม่สามารถพูดคุยกันได้อีกแล้วมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและอันตรายต่อโลกทั้งโลกเมืองไทยเราก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันสำคัญที่เราใช้วิชาของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจตัวเองให้รู้ตัวเองสนใจรู้เขาเข้าใจเขาสร้างสะพานกับผลที่เราไม่เห็นด้วยในการที่สร้างกำแพงและการที่แบ่งแยกและถือว่าเราดีที่สุดเขาแล้วที่สุดแล้วผู้ที่ดีผู้ที่ถูกมีสิทธิ์จะไปด่าไปว่าอันนี้มันเป็นความคิดแบบเด็กๆทุกวันนี้การระบายความกลัวความกังวลความเครียดโดยการด่ากันว่าก็ไม่ก็พอเข้าใจอยู่แต่มันไม่ใช่ทางที่
จะเกิดประโยชน์นั้นพุทธเจ้าถึงให้เครื่องมือพัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชนไม่ใช่เรื่องจะเชื่ออะไรให้มันสบายใจแต่ให้เราศึกษาเรื่องกายเรื่องวาจาเรื่องใจตัวเองให้เราฉลาดในเรื่องกิเลสในการป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นหรือกิเลสเกิดขึ้นแล้วฉลาดมีพลังสามารถปล่อยวางได้สามารถน้อมสิ่งดีๆที่ไม่เข้ามาอยู่ในใจให้ปรากฏในจิตใจเราได้เรานึกถึงผู้ที่เราเคารพนับถือคุณธรรมที่เห็นชัดในตัวเขาไม่มีแม้แต่ข้อเดียวที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ไม่ได้ไม่ว่าชายไม่ว่าหญิงไม่ว่ารวยว่าจนเรื่องนี้นี่คือความเสมอภาคของมนุษย์อยู่ตรงนี้อยู่ในโอกาสที่จะละบาปบำเพ็ญกุศลชำระจิตใจของตนให้เขาสะอาดเราเข้าถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ด้วยการฝึกตนด้วยการพัฒนาตนนั้นในทุกวันนี้เราอยู่ท่ามกลางวิกฤตแต่เราสามารถได้กำไรจากวิกฤตบ้างเหมือนกันสามารถทำให้ตัวเองดีขึ้นทุกวันดีขึ้นอย่างการเสียสละความสะดวกสบายเพื่อคนอื่นการทำคุณงามความดีนะนั่นคือกำไรชีวิตทำความดีเมื่อไหร่ก็ได้กำไรทันทีช่วยเหลือคนอื่นเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยง่ายๆแต่ทำให้เรารู้สึกดีอย่างความซึมเศร้าเนี่ยเห็นเลยถ้าเราวางความมกมุ่นแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องความปัญหาตัวเองเปิดใจกว้างยอมรับในความทุกข์ของคนอื่นคิดจะช่วยคนอื่นอารมณ์ก็ดีขึ้นทันทีคนเรานี่ทำชีวิตของตนให้ดีขึ้นได้ทำให้ดีขึ้นทุกวันได้อันนี้ก็คือการเป็นคนเข้าวัดหรือคนเข้าศาสนาพุทธผู้ที่มีความมุ่งมั่นมีความพยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ถ้าเราเป็นคนขี้โกรธทำยังไงเราจึงจะให้ความโกรธน้อยลงหน่อยถ้าเป็นคนขี้อิจฉาต้องชนะให้ได้ให้มันปล่อยให้มันลดน้อยลงมีความไม่ดีตรงไหนอันนี้คือศาสนาก็คือทำยังไงเราจึงจะจัดการตรงนี้เรื่องสติเรื่องความสงบพุทธองค์ก็ให้แผนที่ชัดเจนมากเรื่องการฝึกจิตให้เขาถึงความสุขที่ละเอียดประณีตที่เลิศประเสริฐกว่าความสุขที่ได้จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆมันไม่น่าสนใจเหรอถ้าทุกคนต้องการความสุขแล้วก็ยอมรับว่าความสุขที่ได้ทุกวันนี้ก็กระท่อนกระแท่นได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ค่อยจะเป็นที่พอใจและผู้ที่มีปัญญามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ก็ได้บอกข่าวว่าคนเราสามารถเข้าถึงความสุขที่ดีกว่านี้นะถ้าหากว่าอดทนขยันมันเพียรทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องทำได้ถ้ามาว่าถ้าเรามีบุญพอจะเกิดในประเทศอันสมควรอย่างเมืองไทยอย่างน้อยก็ควรจะให้โอกาสพระพุทธเจ้าให้โอกาสพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านอุตส่าห์ถ่ายทอดอุตส่าห์ให้เราทราบว่าคนเราเนี่ยดีกว่าที่คิดนะมีประสิทธิภาพสมรรถภาพมีศักยภาพที่สุดยอดเลยอยู่ในตัวเราแต่ไม่มีใครจะทำให้เราสงบได้ไม่มีใครทำให้เราหายห่วงได้หายกังวลหายเครียดได้ในที่สุดแล้วเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องทำแต่ในช่วงนี้เนี่ยถ้าเราทุกข์เพราะโควิดไหมก็หลายคนเนี่ยทุกข์เหมือนกันลำบากก็เหมือนกันแต่ให้สังเกตว่าความทุกข์ส่วนใหญ่นี่เกิดจากความคิดมากกว่าตัวโควิดความลำบากเพราะอาการของโรคหรือความกังวลครอบครัวหรือญาติมิตรที่ติดเชื้อมันก็มีแต่สิ่งที่ทรมานใจที่สุดคือเราคิดไม่หยุดคิดวิตกกังวลไม่อยากทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะเป็นอย่างนั้นต่ออันนี้ตัวร้ายพุทธองค์ก็บอกว่า
ปัญหาชีวิตของเรานี้เหมือนในกรณีนี้เหมือนเราถูกลูกศรเสียบแทงนี่มันเจ็บมากนะแต่คนเราไปเอายาพิษไปอาบลูกศรแต่ลูกศรก็ลูกศรก็คงต้องยอมรับแต่สิ่งที่เราทำได้คืออย่าให้มียาพิษอยู่อย่าอาบไว้ที่ลูกศรทำให้ดีที่สุดที่จะทำได้ดังนั้นคุณธรรมในจิตใจของเราทำให้จิตใจเราสูงขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่เราพัฒนาได้นั้นเราก็ทำยังไงเราจึงจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีส่วนในการช่วยให้คนอื่นมีชีวิตที่มีทุกข์น้อยลงมีความสุขมากขึ้นนี่แหละคือจะให้สำนึกให้เข้าใจว่าพุทธศาสนานี่ที่ชาวตะวันตกเข้ามาศึกษามาศรัทธาในพุทธศาสนาเพราะมัน practical มันมีคำสอนที่เราเอาไปทำได้เป็นระบบเป็นขั้นตอนพุทธเจ้าละเอียดมากทำอย่างนี้แล้วถ้าเกิดปัญหาไปแก้อย่างนี้มันเป็นคู่มือมนุษย์ที่แท้นั้นอยากให้ในช่วงเข้าพรรษาและในวันที่เป็นสิริมงคลที่จะถึงนี้ให้ทุกคนสำนึกเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองใช้คำสั่งสอนพุทธเจ้าเป็นคู่มือเป็นแผนที่ลองดูจริงไหมที่เราสามารถละบาปบำเพ็ญกุศลชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาดจริงไหมไม่ต้องเชื่อไว้ก่อนแต่ว่าให้โอกาสการให้โอกาสพุทธศาสนาคือให้โอกาสชีวิตตัวเองทุกคนได้เราต้องเคารพต้องรักชีวิตตัวเองมากขึ้นไม่ใช่รักตัวเองนะไม่ต้องรักตัวเองแต่รักชีวิตของตัวเองให้มากขึ้นเพื่อความสุขเพื่อประโยชน์ของตนเพื่อความสุขเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมตลอดกาลนานการแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 ก็ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากผู้ชมสนใจที่จะรับชมย้อนหลังสามารถที่จะติดตามรับชมได้ทาง Facebook และ YouTube ของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมประเทศธาระพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ